Facebook ของอาจารย์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะคะรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตคณบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าก็โพสต์ข้อความใช้ชื่อหัวข้ออย่างนี้นะสัญญาณแปลกๆหลังจากก่อนเขาเรียกข้อมูลใหม่ข้อมูลสัญญาณแปลกๆหลังการประชุมเมื่อวานเนี่ยนะคะที่มีมติไม่เห็นชอบผู้ที่ถูกเสนอชื่อขึ้นมาเป็นกกตทั้ง7คนอาจารย์บอกว่าการลงมติไม่รับรองกกตยกชุดทั้ง7คนของสนช.เป็นสัญญาณแปลกๆของการเมืองไทยผู้สมัครกกตเกือบทุกคนที่ผ่านกระบวนการสรรหาล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ฝ่ายอำนาจรัฐปัจจุบันสนับสนุนสนช.เกือบทั้งหมดก็เป็นกลุ่มที่อำนาจรัฐปัจจุบันสนับสนุนและตั้งมากับมือส่วนใหญ่ก็ตกอยู่ภายใต้การชี้นำของกลุ่มนั้นทำไมสนช.จึงลงมติคว่ำผู้สมัครกกตทั้งหมดเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจเหตุผลที่สนช.พยายามแจงต่อสาธารณะฟังดูแล้วล้วนแฝงไปด้วยปัญหาทั้งสิ้นทั้งด้านกระบวนการเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาที่ระบุว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องกระบวนการลงคะแนนที่อาจจะขัดรัฐธรรมนูญทั้งที่ประเด็นนี้สนช.ได้มีการถามไปยังศาลฎีกาแล้วซึ่งคำตอบกลับมาก็คือกระบวนการเลือกตั้งทำอย่างถูกต้องเมื่อสนช.ลงมติคว่ำก็แปลว่าสนช.ไม่เชื่อคำชี้แจงของศาลฎีกาและลงมติหักหน้าที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแล้วท่าทีของศาลฎีกาจะตอบสนองเรื่องนี้อย่างไรน่าติดตามนะครับนะอาจารย์บอกน่าติดตามครับและด้านที่มาจากกรรมการสรรหาเมื่อสนช.ลงมติคว่ำบุคคลทั้งหมดที่กรรมการสรรหาเลือกเฟ้นมาโดยอ้างว่าบุคคลทั้งหมดขาดประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งก็แปลว่ากรรมการสรรหาอาจไม่มีวิจารณญาณที่ดีพอจึงเลือกคนที่มีคุณสมบัติไม่เหมาะสมมาให้สนช.รับรองทำให้สนช.ปฏิเสธคนเหล่านั้นทั้งหมดโดยไม่เกรงใจและไม่ไว้หน้าคณะกรรมการสรรหาคำถามคือกรรมการสรรหาจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ยังไงและยังอาจหาที่จะทำหน้าที่สรรหารอบ2ต่อไปหรือเปล่านะคะแต่หากยกเหตุผลทั้งสองที่สนช.อ้างเอาไว้ข้างก่อนแล้วลองพิจารณาในเรื่องอำนาจจะพบว่ามีความเป็นไปได้อีก2ทางคือทางแรกกลุ่มผู้มีอำนาจนำเดิมประสงค์ยืดการเลือกตั้งออกไปจึงสั่งให้สนช.มีมติคว่ำเพื่อถ่วงเวลาการมีกกต.ให้นานที่สุดแต่บางคนก็อาจจะแย้งว่าการเลือกตั้งการจัดการเลือกตั้งไม่น่ามีปัญหาแม้ไม่มีกกต.ชุดใหม่เพราะกกต.ชุดปัจจุบันก็ทำหน้าที่แทนจนกว่าจะมีกกต.ใหม่และกกต.ชุดเก่าก็สามารถทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งได้เพียงแต่ว่าปัญหามีแน่ก็คือกกต.ชุดปัจจุบันอาจจะไม่กล้าทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งเพราะการตัดสินใจใดๆจะมีผลผูกพันในอนาคตอาจต้องเดินมาขึ้นโรงขึ้นศาลทั้งที่พ้นตำแหน่งไปแล้วจึงมีความเป็นไปได้ว่ากกต.ชุดปัจจุบันบางคนอาจจะลาออกก่อนจะมีกกต.ชุดใหม่และหากกกต.ลาออกจนเหลือ3คนก็จะขาดองค์ประกอบการเป็นองค์คณะประชุมไม่ได้ซึ่งจะทำให้เรื่องยุ่งเข้าไปอีกและไม่อาจจัดการเลือกตั้งได้คสช.อาจจะใช้มาตรา 44 ตั้งคนเข้ามาเป็นกกต.เสียเลยให้รู้แล้วรู้รอดก็ไม่น่าจะได้เพราะการสรรหากกต.ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญยกเว้นเสียแต่ว่าอำนาจคสช.และมาตรา 44 อยู่เหนือรัฐธรรมนูญเมื่อเลือกตั้งไม่ได้รัฐบาลคสช.และสนช.ก็อยู่ไปเรื่อยๆเวลาอยู่ในอำนาจก็จะนานขึ้นตามความปรารถนาหรือทางที่2เกิดความขัดแย้งกันในหมู่กลุ่มอำนาจนำซึ่งปัจจุบันประกอบด้วย2กลุ่มหลักคือกลุ่มอำนาจเดิมที่เป็นรัฐบาลอยู่ในปัจจุบันกับกลุ่มอำนาจนำใหม่ที่ยังอยู่ในราชการอย่างเติร์กป่ะ2กลุ่มนี้อาจจะขัดแย้งกันและใช้เวทีการเลือกกกต.เป็นเวทีประลองกำลังผลลัพธ์ที่ออกมาแสดงว่ากลุ่มอำนาจใหม่มีอิทธิพลในเวทีสนช.เหนือกว่ากลุ่มอำนาจเดิมอย่างเด็ดขาดแล้วเพราะสามารถชี้นำให้สนช.ส่วนใหญ่ลงมติไม่รับรองผู้สมัครกกต.ทั้งหมดซึ่งส่วนใหญ่เป็นของกลุ่มอำนาจเดิมเมื่อได้รับชัยชนะในเวทีสนช.แล้วกลุ่มอำนาจใหม่อาจรุกคืบขั้นต่อไปอาจเดินหมากรุกคาดและหากประสบชัยชนะก็จะเกิดการเปลี่ยนขั้วอำนาจในฝ่ายบริหารและภายในคสช.ด้วยขนาดนั้นเลยนี่ว่ามีคนพูดแบบนี้หลายคนแล้วนะแต่บางคนบอกว่าการล้มกระดานกกต.เนี่ยมันไม่ใช่ความต้องการของคนที่อยากอยู่ต่อยาวๆหรืออาจารย์วิชัยมีทฤษฎีแปลกออกไปนะครับบอกว่าเป็นของกลุ่มอำนาจใหม่นี่แหละที่แสดงความขัดแย้งแสดงสัญลักษณ์ไงว่าเฮ้ยเราคว่ำได้นะเราโดมิเนตสนช.ส่วนใหญ่ได้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นและถ้าประสบชัยชนะก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนขั้วอำนาจในฝ่ายบริหารและภายในคสช.ด้วยบางทีอาจจะเป็นภายในเดือนมีนาคมนี่แหละเราอาจจะเห็นรัฐบาลใหม่ก็ได้เดี๋ยวเร็วขนาดนั้นโอ้อาจารย์พิชัยข้ามช็อตจังครับ
แต่การต่อสู้ยังไม่จบ ค่ะ ถ้าฝ่ายอำนาจเดิมชนะ สถานการณ์ระดับรัฐบาลก็ยังคงเป็นไปเหมือนเดิม แต่อาจมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นภายในสนช.และกองทัพขีดเส้นใต้และกองทัพ เดี๋ยวนะคือถ้าเราได้ยินมาจากหลายคนอย่างนี้แล้วตกลงมันมีจริง ๆ หรือเปล่า เพื่ออะไรการเปลี่ยนแปลงนี้เพื่ออะไร เพื่อเอาคนที่ไม่ยอมอยู่ในอานัตออกไป และเอาคนของตัวเองมาควบคุมตำแหน่งสำคัญเอาไว้โอ้โหน่าสนใจอาจารย์วิชัยมีหินอะไรมาหรือเปล่าครับเนี่ย นั่นสิ เดี๋ยวต้องดูนะฮะ ค่ะ คุณรสนาโตสิตตระกูลโพสต์บอกว่านอกจากสนชรับเงินเดือนเต็มแล้ว เมื่อสนชออกมาตรฐานจริยธรรมของสมาชิก ก็ยังเกรงว่าข้อบังคับเรื่องให้สนชอุทิศเวลาในการประชุมสภาอย่างเต็มที่จะทำไม่ได้สำหรับสมาชิกที่เป็นนักธุรกิจ จึงได้ยกเว้นว่ามีงานธุรกิจส่วนตัวไม่เป็นไรลาได้ แล้วก็โยงถึงเรื่องนี้ครับเรื่องที่คว่ำ7ว่าที่7กกต. คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าจริงๆก็ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงเพราะว่าคนลงมติต้องเป็นคนตอบนะว่าทำไมรับหรือทำไมไม่รับ และสังคมก็ต้องการรับรู้ว่าเหตุผลจริงๆคืออะไร เพราะคณะกกตก็ถือเป็นกรรมการองค์กรอิสระที่มีความสำคัญในการจัดการและดูแลการเลือกตั้งให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างไรก็ตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นได้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเราในขณะนี้อะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ที่บอกว่าชัดเจนแล้วอาจจะคือความไม่ชัดเจนก็ได้นี่อาจจะหมายถึงการเลือกตั้งบอกไม่รู้นะเมื่อถามว่าจากการที่สนชคว่ำ7กกตกังวลหรือเปล่าว่าจะส่งผลต่อการลงมติร่างพรปการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวซึ่งอันเนี้ยอยู่ในมือกรรมาธิการ3ฝ่ายแล้วก็ใกล้จะมีการลงคะแนนแล้วใช่ไหมคะซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยถ้าคว่ำจริงเนี่ยก็คืออยู่ต่อยาวๆเขาบอกว่าเอ๊ะมันจะมีความกังวลหรือเปล่าเพราะขนาดคว่ำ7กกตได้เดี๋ยวเขาจะไปคว่ำร่างพรปว่าด้วยสสและการได้มาซึ่งสวหรือเปล่าคุณจุลินทร์บอกว่าคนที่ควรกังวลคือแม่น้ำสายต่างๆมากกว่าดังนั้นจะทำอะไรต้องระวังให้มากอย่าคิดถึงแต่ตัวเองจนกลายเป็นวัวพันหลักขอให้คิดถึงประเทศชาติให้มากเพราะประชาชนเขามีความรู้พอและเขาจับตาดูอยู่พูดถึงเรื่องประชาชนมีความรู้พออีกท่านหนึ่งที่วันนี้พูดทำนองนี้เหมือนกันนะฮะก็คือทางด้านของคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์นะวันนี้ให้สัมภาษณ์เรื่องที่ไปปฏิเสธว่าไม่มีใบสั่งเนี่ยมันหลอกคนไทยได้ไงคนไทยไม่ได้กินหญ้าหรือว่าเขานึกว่าเรากินหญ้าใช่ไหมคำนี้เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้นะคะบอกว่าเอ๊ะหรือเขาคิดว่าเรากินหญ้าใน Facebook ได้มีการโพสต์ Facebook ของคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์บ้านนี้เมืองนี้คนระดับนั้นเขาบอกประชาชนหน้าตาเฉยว่านาฬิกาที่ใส่อยู่ทุกวันนั้นยืมเพื่อนมาสภาทั้งสภาก็ตีตกคนทั้ง7คนที่ล้วนแต่มีประวัติการทำงานที่ผ่านเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญซึ่งสภานี้เองจัดทำผ่านกระบวนการสรรหาที่พวกตนกำหนดแต่สุดท้ายก็ตบหน้าฉาดใหญ่โดยไม่ให้ผ่านสักคนแล้วบอกประชาชนหน้าตาเฉยว่าพิจารณาอย่างอิสระไม่มีใบสั่งใดๆทั้งสิ้นนี่พวกท่านเห็นพวกเราประชาชนเป็นอะไรกันครับคิดว่าเรากินหญ้าหรือยังไงเรากำลังถูกปกครองโดยพวกทุศีลอยู่หรือเปล่ามีช่วงหนึ่งที่เราเรียกทักษิณว่าทุศีลนะครับเพราะเรามีคนมาเป็นทุศีลแทนแล้วใช่ไหมครับแสดงว่าคนแบบทักษิณเนี่ยเปลี่ยนหน้ามาอยู่ในอำนาจเรื่อยๆเลยนะคุณชูศักดิ์สิรินินนะครับประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าโอเคมันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่สนช.หรือว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยไม่ให้ความเห็นชอบบุคคลที่ผ่านการสรรหามาทั้งหมดแบบสอบตกหมดยกชุดเนี่ยคราวนี้เป็นครั้งแรกและชูศักดิ์ก็บอกว่าความจริงสนช.ก็ควรต้องแถลงให้ทราบว่าทำไมถึงไม่เห็นชอบแบบนี้การแถลงของประธานพรเพชรซึ่งเป็นผู้แทนขององค์กรเป็นประธานที่ประชุมเป็นกรรมการสรรหาอยู่ด้วยเนี่ยบอกไม่ทราบคุณพรเพชรเป็นกรรมการสรรหาด้วยนะบอกไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เห็นชอบนับได้ว่าเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผลและสมควรที่กรรมการสรรหาจะต้องขอทราบเหตุผลว่าการไม่รับรองผู้เข้ารับการสรรหาเลยมีเหตุผลอะไรแสดงว่ากรรมการสรรหาทำหน้าที่บกพร่องหรือเปล่าอย่างน้อยก็จะได้เป็นเหตุผลในการตัดสินใจต่อกรณีที่จะต้องดำเนินการสรรหาใหม่เพราะฉะนั้นชูศักดิ์ตั้งข้อสงสัยว่าการลงมติครั้งนี้น่าจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแน่นอนที่ว่าไม่มีใบสั่งนั้นสังคมไม่เชื่อความจริงก็คงค่อยๆเปิดเผยออกมาส่วนตัวที่วิตกกังวลอยู่คือเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับมติของกรรมการสรรหาในการเลือกบุคคลว่าไม่เป็นไปตามที่ผู้มีอำนาจอยากจะให้เป็นหรือเปล่า
หรือจะเกี่ยวข้องกับการเซตซีโร่กกตชุดปัจจุบันหรือเปล่าเพราะว่ามีข่าวค่อนข้างหนาหูว่ากกตปัจจุบันบางคนอาจจะลาออกเพราะอยู่ไปก็ต้องรับผิดชอบรับเผือกร้อนไอ้กระแสข่าวเนี้ยน่าสนใจนะอาจารย์พิชัยก็พูดชูศักดิ์ก็พูดที่สำคัญคือสมชัยก็พูดเหมือนจะเป็นนัยยะนั้นด้วยนะน่าสนใจอยู่ไปก็ต้องรับผิดชอบรับเผือกร้อนบางท่านต้องพ้นเพราะอายุครบก็คือคุณสุประชัยใช่ค่ะประธานใช่ไหมบางท่านต้องพ้นเพราะอายุครบบางท่านอาจจะลาออกจึงอาจเกิดสุญญากาศและอาจเป็นโอกาสที่จะใช้อำนาจพิเศษอีกครั้งหนึ่งซึ่งกรท.อาจารย์อุดมรัตน์อมฤตก็เปิดช่องไว้แล้วนี่มาตรา44ใช้มาตรา44ก็คือต่ออายุนะให้คุณอุดมถ้าคุณอุดมยังอยากอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้ให้คุณสุประชัยถ้ายังอยากอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องถือว่าเรื่องนี้มีการวางแผนกันมาเป็นขั้นเป็นตอนเข้าข่ายสมคบคิดอีกนั่นเองแต่คนที่มองในแง่ดีคุณวิรัต กัลยาศิริหัวหน้าทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์บอกว่ามติที่ออกมาเนี่ยนะคะเรื่องนี้อย่าเพิ่งไปมองแค่สนช.ไม่เห็นชอบเพื่อจะให้มีผลกระทบต่อการเลื่อนการเลือกตั้งอย่างเดียวเพราะตามมาตรา70ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกกตเนี่ยบอกไว้ว่าให้ประธานกกตและกกตที่พ้นจากตำแหน่งยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะได้กกตชุดใหม่ดังนั้นการที่สนช.มีมติไม่เห็นชอบทั้ง7คนที่สรรหามาก็ไม่มีผลกระทบต่อการเลือกตั้งถึงอย่างไรก็ใช้กกตชุดเก่าปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนอีกมุมหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือถ้าดูผู้ได้รับการเสนอชื่อแล้วมี4จาก7คนคุณวิรัตฟันธงเลยว่า4จาก7คนเนี่ยสุ่มเสี่ยงว่าคุณสมบัติไม่ครบจริงตามรัฐธรรมนูญใหม่หากสนช.โหวตผ่านไปโดยไม่สนใจฟันธงได้เลยว่าจะมีผู้ไปยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแน่นอน 100%ซึ่งประเด็นนี้ไม่ว่าจะวินิจฉัยทางใดก็ไม่น่าจะมีผลดีก็เลยเห็นว่าสนช.ตัดไฟเสียแต่ต้นลมก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะส่วนอีกวิรัตอยู่พรรคเดียวกันออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียนคนละแบบนะครับวิรัตชอช้างเนี่ยวิรัตร่มเย็นมองว่านี่เป็นเรื่องของใบสั่งยื้อเลือกตั้งเจตนาอยู่ยาวที่พรเพชรสนช.ต่างมีตำแหน่งมาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าคสช.และอันนี้ก็ไม่ใช่การยื้อเวลาเลือกตั้งครั้งแรกมันเคยเกิดขึ้นตอนที่โหวตคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์บวรศักดิ์ทำให้สปช.ทำให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดนั้นต้องพ้นจากตำแหน่งไปตามกันเป็นแฝดอินจันทร์จนบวรศักดิ์เองถึงก็เอ่ยปากยอมรับว่าคสช.เขาต้องการอยู่ต่อลากยาวอันนี้วิรัตร่มเย็นนะครับค่ะเราพักกันก่อนไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมายังมีหลายเรื่องให้ได้ติดตามโดยเฉพาะปฏิกิริยาจากรองนายกฝ่ายความมั่นคงและผบ.ทบ.ต่อรายงานของ Amnesty ประเทศไทยนะครับสักครู่ค่ะ